เคยสงสัยไหมครับว่าอะไรเป็นเคล็ดลับความสำเร็จของอีลอน มัสก์มหาเศรษฐีผู้สร้างแรงบันดาลใจให้กับคนทั่วโลกในพอดแคสต์นิววิรชัยวันนี้เราจะพาทุกท่านดำดิ่งสู่โลกแห่งความคิดและหลักการทำงานอันน่าทึ่งของเขาแล้วร่วมถอดรหัส7บทเรียนสำคัญเรียนรู้ถึงกลยุทธ์และวิธีคิดที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จในหลากหลายธุรกิจเรียนรู้หลักการทำงานที่นำไปประยุกต์ใช้ได้จริงและสร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของคุณได้ขอฝากทุกท่านกดติดตามรายการของเราเพื่อรับฟังเนื้อหาแบบนี้ได้ทุกเช้าวันจันทร์พุธศุกร์และอย่าลืมแชร์ให้กับเพื่อนๆของผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับบทเรียนที่1เป็นผู้มีเป้าหมายไม่ใช่แค่นักธุรกิจที่หวังเพียงผลกำไรอีลอน มัสก์ยึดมั่นในเป้าหมายและหาโมเดลธุรกิจเพื่อทำให้เป้าหมายนั้นยั่งยืนทุกธุรกิจของเขาเริ่มต้นจากจุดมุ่งหมายเพื่อการพัฒนาสังคมอีลอน มัสก์มีวิสัยทัศน์ที่ดึงดูดทั้งนักลงทุนและพนักงานให้ร่วมมือร่วมแรงในการสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่แต่นั้นก็นำมาซึ่งปัญหาในด้านอื่นๆเพราะอีลอน มัสก์เป็นเจ้านายที่ทำงานด้วยยากเขาขึ้นชื่อเรื่องการสั่งให้พนักงานทำงาน7วันต่อสัปดาห์ชอบตะคอกตะโกนดูถูกทำให้พนักงานรู้สึกแย่เพราะเขาเชื่อว่าเป้าหมายสำคัญกว่าความรู้สึกของทุกคนแม้ผมจะมีแรงผลักดันจากจุดมุ่งหมายที่ตั้งไว้แต่ส่วนตัวผมไม่ได้อยากทำงานแบบนั้นไม่ได้อยากตะโกนใส่คนอื่นแต่ถึงอย่างนั้นการส่งคนไปดาวอังคารก็ไม่ใช่เป้าหมายของผมอยู่ดีผมกำลังคิดว่าเป็นไปได้ไหมที่จะประสบความสำเร็จแบบเดียวกับเขาโดยที่ใจดีกับคนอื่นๆได้มากกว่าแม้แต่สตีฟ จ็อบส์เองก็เป็นผู้นำที่เข้มงวดได้เหมือนกันถึงจะไม่เห็นด้วยกับวิธีการของอีลอน มัสก์แต่หลักการพื้นฐานที่เขาใช้ก็สามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้ดีจงอยู่ท่ามกลางผู้สนับสนุนเป้าหมายของคุณอย่าอยู่กับคนที่สนใจเพียงแค่เงินทองเพราะคนที่มีอุดมการณ์จะทนต่อความยากลำบากได้มากกว่าคนที่ใส่ใจแค่ผลประโยชน์ส่วนตัวบทเรียนที่2ลุยงานอย่างสม่ำเสมอและใส่ใจที่จะปรับปรุงอย่างไม่หยุดหย่อนอีลอน มัสก์ไม่เคยยอมแพ้เมื่อต้องการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใดๆนี่คือเหตุผลที่เขามักดำรงตำแหน่งประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายเทคโนโลยีที่บริษัทส่วนใหญ่ที่เขาทำงานอยู่เพราะเขาเข้าใจในรายละเอียดทุกมิติของผลิตภัณฑ์ที่สรรสร้างขึ้นมามุ่งมั่นที่จะพัฒนาและลดขั้นตอนต่างๆที่ไม่จำเป็นออกและเชื่อในการพัฒนาและการปรับปรุงสินค้าในระยะยาวธุรกิจต้องการการเติบโตแบบค่อยเป็นค่อยไปแต่อีลอน มัสก์มักเดินตรวจโรงงานเพื่อตั้งคำถามถึงความจำเป็นของแต่ละขั้นตอนเช่นทำไมกระบวนการนี้ใช้เวลานานจังและสามารถลดต้นทุนส่วนไหนได้บ้างเขาไม่เคยอ่อนข้อและท้าทายความคิดเห็นของคนทั่วไปอยู่เสมอนี่คือบทเรียนด้านธุรกิจและชีวิตที่ดีที่สุดเท่าที่เราจะนำมาใช้ได้เพราะการเปลี่ยนแปลงเล็กๆจะทำให้งานของคุณก้าวหน้าอย่างมากเมื่อทำมันอย่างต่อเนื่องการปรับอาหารกิจกรรมการออกกำลังกายและการเพิ่มชั่วโมงการนอนในแต่ละคืนสิ่งเหล่านี้สร้างผลดีได้มากกว่าทางลัดใดๆทั้งหมดบทเรียนที่3เป็นนักคิดอันยอดเยี่ยมคนส่วนใหญ่ไม่ได้คิดอย่างมีแบบแผนเท่าไหร่นักพวกเขาหลบอยู่หลังคำว่าความเชี่ยวชาญพยายามใช้คำหรูๆเพื่อทำให้คนอื่นสับสนและอ้างว่าทุกเรื่องเป็นเรื่องซับซ้อนเพื่อที่จะไม่ต้องกล้าตั้งคำถามต่างๆแต่อีลอน มัสก์ใช้กรอบความคิดที่จะมาช่วยในการวิเคราะห์กรอบความคิดของเขาที่เขาโปรดปรานมีอยู่2อย่าง 1. ตัวชี้วัดความไม่ฉลาดการคำนวณว่าสินค้าราคาแพงกว่าราคาชิ้นส่วนพื้นฐานขนาดไหนถ้าต้นทุนแพงมากแสดงว่าสามารถลดค่าใช้จ่ายได้เยอะจากการผลิตที่มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นแบบที่2ที่เขาใช้เป็นกรอบความคิดก็คือขั้นตอนวิธีการแก้ปัญหาประกอบด้วย5ขั้นตอนย่อยๆคือ 1. ตั้งคำถามถึงความจำเป็น 2. ตัดส่วนที่ไม่จำเป็นออก 3. ทำให้ง่ายและเป็นระเบียบมากขึ้น 4. เพิ่มความรวดเร็ว 5. ทำให้เป็นระบบงานอัตโนมัติกรอบความคิดเหล่านี้สามารถใช้ได้อย่างหลากหลายไม่ว่าจะอยู่ในบริบทหรืออุตสาหกรรมไหนเขานำหลักการนี้ไปใช้ในการสร้างบริษัทใหม่อยู่เสมอบทเรียนที่ 4เข้าใจเกมที่คุณกำลังเล่นอยู่ส่วนตัวแล้วผมต้องการสร้างธุรกิจไปเรื่อยๆแต่ไม่อยากทำแบบที่อีลอน มัสก์ทำผมมองว่าธุรกิจควรเข้ากับไลฟ์สไตล์ผมไม่ได้ตั้งใจพลิกโลกยานยนต์ไปสู่การใช้รถยนต์ไฟฟ้าหรือจะซื้อโซเชียลมีเดียชั้นนำเพื่อปกป้องเสรีภาพในการพูดเราอาจใช้เครื่องมือคล้ายกันแต่เป้าหมายต่างกันผมเองไม่ได้ตั้งใจเป็นมหาเศรษฐีแค่อยากมีรายได้ที่มากพอที่จะใช้ชีวิตแบบที่ต้องการ
และเพื่อชีวิตที่เต็มไปด้วยการเดินทางมีอิสระและมีเสรีภาพในการใช้ชีวิตผมรู้สึกว่าถ้าหาเงินไปมากกว่านั้นอาจสร้างปัญหาอื่นตามมาก็ได้ถ้าคุณเล่นเกมที่ไม่อยากชนะจริงๆก็ต้องเตรียมรับมือกับผลลัพธ์ที่ไม่ได้ตั้งใจจากความสำเร็จนั้นให้ดีๆและถ้าเลือกเล่นแต่เกมที่ไร้ค่าก็มักจะได้รางวัลที่ไร้ค่ามาเป็นเรื่องธรรมดาบทเรียนที่ 5 อย่ารีรอที่จะลงมือทำลองผิดลองถูกเรียนรู้แล้วทำใหม่อีกครั้งความล้มเหลวเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการไม่ใช่ปัญหาใน3ครั้งแรกที่ SpaceX ปล่อยจรวดระเบิดไปไม่นานหลังจากที่ถูกปล่อยออกไปทุกคนคิดว่านี่คือจุดจบแต่หลังจากการเรียนรู้ความผิดพลาดได้ไวครั้งที่ 4 นั้นคือความสำเร็จตอนนี้ SpaceX กลายเป็นบริษัทเอกชนแห่งเดียวในโลกที่สามารถส่งยานไปเทียบท่าสถานีอวกาศนานาชาติได้ถ้าคุณไม่ได้กำลังสร้างจรวดอยู่ก็ไม่มีข้ออ้างให้ผัดวันประกันพรุ่งอีกแล้วหลายคนมักติดแงกกับการเริ่มต้นคิดแค่ว่าสักวันฉันจะทำหรือไม่ก็ยึดติดกับแนวคิดเพียงอย่างเดียวหรือแม้กระทั่งกลัวว่าคนอื่นจะคิดยังไงกับสิ่งที่ตัวเองทำเพื่อนสนิทผมคนหนึ่งอยากเปิดธุรกิจมา2 ปีแล้วแต่ทุกครั้งที่ผมถ่ายถามถึงความคืบหน้าก็มักจะมีข้ออ้างใหม่ๆออกมาเสมอทั้งเรื่องที่ว่าต้องรอให้มีอุปกรณ์นั้นรอให้มีความรู้นี้ก่อนทั้งสิ่งเดียวที่สำคัญจริงๆคือการมีลูกค้าที่จ่ายเงินและพิสูจน์ว่าไอเดียของคุณไปได้ดีบทเรียนที่ 6 กฎส่วนใหญ่เป็นแค่แนวทางนอกเหนือจากกฎหมายและหลักฟิสิกส์แล้วทุกอย่างเป็นไปได้หมดจงตั้งคำถามกับทุกสิ่งและอย่าเพิ่งด่วนเชื่อสิ่งที่คนอื่นบอกเล่าทุกอย่างที่ไม่ถูกจำกัดด้วยระบบกฎหมายหรือกฎฟิสิกส์สามารถเปลี่ยนแปลงได้ทว่าผู้คนมากมายเลือกที่จะทำตามกรอบของสังคมโดยไม่สงสัยอะไรเลยผมมักงงกับคนที่อยากได้ผลลัพธ์ที่พิเศษแต่ไม่ต้องการทำสิ่งที่พิเศษใดๆเลยถ้าคุณอยากเป็นแค่คนปกติสามัญทั่วไปตามนิยามแล้วคุณอยากเป็นแค่คนที่คนส่วนใหญ่เป็นเท่านั้นเพราะการทำแบบคนส่วนใหญ่ก็จะได้ผลลัพธ์แบบส่วนใหญ่เช่นกันเพื่อทำสิ่งที่คนส่วนใหญ่ทำไม่ได้คุณต้องทำสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่คิดจะทำเช่นกันบทเรียนที่ 7 ขนาดหรือสเกลไม่ใช่แค่อะไรบางอย่างแต่มันคือทุกสิ่งอีลอน มัสก์เคยกล่าวว่าไม่ใช่สินค้าที่ทำให้ประสบความสำเร็จแต่มันคือความสามารถในการผลิตสินค้าให้มีประสิทธิภาพคือการสร้างเครื่องจักรที่สามารถสร้างเครื่องจักรอีกทีหนึ่งกล่าวคือคุณจะออกแบบโรงงานอย่างไรต่างหากการทำอะไรสักอย่างแค่ครั้งเดียวนั้นง่ายมากๆการสร้างระบบที่จะผลิตสิ่งเดิมซ้ำแล้วซ้ำอีกโดยไม่เสียคุณภาพต่างหากที่เป็นเรื่องยากการสร้างธุรกิจให้เติบโตต้องอาศัยการทำสิ่งที่คุณภาพสูงอย่างต่อเนื่องซึ่งคนส่วนใหญ่ทำไม่ได้พวกเขาเต็มใจทุ่มเทภายในระยะเวลาแค่ไม่กี่เดือนแต่มีน้อยคนนักที่จะกัดฟันทนทำเป็นปีๆโดยไม่เห็นผลตอบแทนตัวอย่างเช่นการเขียนบทความ1 วันทำได้ง่ายแต่เขียนทุกวันต่อเนื่องหลายปีเป็นเรื่องยากโพสต์คอนเทนต์แค่วันเดียวไม่ยากแต่โพสต์ทุกวันหลายปีสิยากกว่าเยอะคนที่ไม่สามารถทำให้การกระทำของตัวเองเติบโตไปในจุดที่ใหญ่กว่าเดิมก็จะติดอยู่ในระดับกลางๆได้แค่นั้นเองคุณควรลองทำอะไรใหม่ๆอย่างต่อเนื่องเป็นเวลา6 เดือนแค่นั้นคุณก็จะแซงหน้าคนไปเป็นพันคนแล้วเรามาสรุปส่งท้าย 7 บทเรียนจากอีลอน มัสก์กันนะครับ 1. คือยึดมั่นในเป้าหมาย 2. พัฒนาอย่างต่อเนื่อง 3. ควรคิดอย่างมีวิจารณญาณ 4. ยอมรับความเสี่ยงต่างๆบ้าง 5. ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพจริงๆ 6. สร้างทีมที่แข็งแกร่ง 7. มองภาพรวมและมุ่งสู่อนาคตจงจำไว้นะครับว่าความสำเร็จไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญแต่เกิดจากการทุ่มเททำงานเรียนรู้และพัฒนาตัวเองอยู่เสมอหวังว่าบทเรียนนี้จะนำไปประยุกต์ใช้กับชีวิตของเพื่อนๆเพื่อตอบรับเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ในการทำงานอย่างชาญฉลาดพยายามเรียนรู้จากความผิดพลาดและอย่ากลัวที่จะเสี่ยงบ้างนะครับวันนี้ผมดิว วีระชัยขอลาไปก่อนและพบกันได้ใหม่ในทุกเช้าวันจันทร์พุธศุกร์ที่ช่องนี้นะครับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ